สวัสดีครับผมเนลอนเองนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ระบบแอนิเมชันในโปรแกรม Clip Studio Paint แบบเบื้องต้นนั่นเองผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เคยใช้ Clip Studio Paint มาบ้างแล้วนะครับผมให้ไปที่ไฟล์ New ตรงโปรเจกต์นะครับผมจะแนะนำให้ไปเลือกแอนิเมชันนะครับจริงๆตรงนี้จะเลือกเป็น Illustration ก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องเซตอัพเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะสอนวิธีการทำในท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมโอเคเอาล่ะเรามาดูในส่วนของ Present ก่อนนะครับว่าเราจะตั้ง Resolution หรือความละเอียดเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่คอมไม่แรงก็ให้เลือกเป็น 720p ไปนะครับผมก็คืออันนี้แต่ว่าโดยปกติแล้วผมจะใช้ 1080p ก็คือมาตรฐาน YouTube ทั่วไปนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครไม่พอใจนะครับก็สามารถมาตั้ง resolution ตรงนี้เองได้นะครับว่าจะเอาความละเอียดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของ resolution DPI ตรงนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมมาดูทางด้านขวานะครับมันจะมียูนิตให้เราตั้งนะครับว่าเราจะเอาเป็นเซนติเมตรหรือว่าพิกเซลอะไรแบบนี้เป็นต้นในที่นี้ผมจะใช้เป็นพิกเซลนะครับต่อมานะครับเราจะเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าเราจะใช้เพียงแค่ไม่กี่อันนะครับต่อมานะครับก็คือ blank space นั่นเอง blank space เนี่ยจะเป็นส่วนที่ว่าเราวาดไว้เกินดีกว่าขาดนั่นเองสมมติว่าถ้าเราแบบมีกระดาษเหลือเยอะๆเนี่ยนะครับอะไรประมาณนี้เราก็สามารถวาดได้หมดเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าเวลาเรา export ไปจริงๆนะครับคือเราสามารถปรับได้ว่าเราจะให้ export แค่เพียงแค่ตรงกรอบสีน้ำเงินตรงนี้หรือว่าจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนี้เป็นต้นแต่ในที่นี้ผมจะตั้งไว้เท่าเดิมนะครับเอาล่ะต่อมาเรามาดูด้านขวานะครับในส่วนตรงนี้ผมจะขอข้ามไปเยอะอยู่นะครับตรงนี้จะไม่ค่อยมีผลกับการทำงานของเราเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มใช้หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ว่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานเป็นมืออาชีพที่ต้องการใส่ข้อมูลอะไรต่างๆลงไปนะครับโปรแกรมตั้งอะไรมาให้เราก็ปล่อยไว้ได้เลยนะครับผมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็ได้นะครับส่วนต่อมาที่ผมอยากให้โฟกัสมากๆเลยนะครับก็คือในส่วนของเฟรมเรทนั่นเองซึ่งเฟรมเรทเนี่ยก็คือจะเป็นความเร็วกี่ภาพต่อวินาทีนั่นเองในส่วนตรงนี้เนี่ยอันนี้ต้องให้ทุกคนไปศึกษาก่อนนะครับว่าเฟรมเรทเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะครับแต่หลักๆแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะตั้ง24กันนะครับเพราะว่าทำงานได้สะดวกมากที่สุดสำหรับการทำวิดีโอนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากทำแอนิเมชันเฟรม by เฟรมเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปก็มาปรับลดตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่น15 12 18อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวไปปรับที่หลังได้ในส่วนต่อมาก็คือ payback time อันนี้ก็คือจำนวนเฟรมทั้งหมดที่เราจะใช้งานทั้งหมดนะครับตรงนี้ผมต้องบอกกันนะครับว่าสำหรับใครที่ใช้ Clip Studio Paint แบบ Pro นะครับจะตั้งสูงสุดได้เพียงแค่24ภาพเท่านั้นแต่สำหรับคนที่ใช้ EX เนี่ยราคาจะแพงกว่าแล้วก็สามารถตั้งไอ้ตรงนี้ได้แบบ unlimit เลยนะครับก็คือตั้งเท่าไหร่ก็ได้ส่วนความยาว24ภาพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะตั้งได้แบบ3วิอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็คือแล้วแต่ในนี้คือมันเป็น24เฟรมมันก็จะได้แค่24ภาพก็คือแค่1วินาทีเท่านั้นนะครับหรือถ้าเกิดอยากใช้งานจริงๆจังๆแล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อ EX มาใช้งานดีกว่านะครับในซีนนัมเบอร์กับช็อตนัมเบอร์เลยตรงนี้ข้ามไปได้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีส่วนกับการทำงานเท่าไหร่เอาล่ะทีนี้เราเซตอัพกันหมดแล้วนะครับแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับผมทีนี้พอเราเริ่มมาเนี่ยเราต้องมาดูในส่วนของด้านล่างก่อนนะครับมันจะมีเมนูตรงนี้นะครับที่มันหุบเอาไว้ก็ให้กดลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับตรงนี้ก็คือหน้าไทม์ไลน์นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเนี่ยให้ไปที่ Windows แล้วก็ไทม์ไลน์นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนั่นเองก่อนอื่นผมจะขอแนะนำวิธีการเซตตั้งค่าตัมเนลก่อนนะครับของผมเนี่ยมันจะปิดเอาไว้นะครับสังเกตว่าของผมจะไม่มีรูปภาพนะครับวิธีการนะครับก็ให้ไปที่ตรง3ขีดตรงนี้แล้วก็ไปที่ตัมเนลไซส์นะครับตอนแรกมันอาจจะตั้งเป็นมีเดียมอยู่ใช่ไหมมันก็คือจะโชว์รูปแบบนี้อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่บางทีพอผมทำงานเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างจะกว้างแบบนี้ซึ่งผมไม่ค่อยชอบผมก็จะมาตั้งให้เป็นนันนั่นเองครับสังเกตว่ามันจะหายไปแล้วครับอันนี้ก็ถ้าจะเอาแบบในคลิปก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือถ้าใครชอบใหญ่หน่อยก็มาตั้งเพิ่มได้ทีนี้เราจะมาลองสร้างเลเยอร์ใหม่กันนะครับผมหลังจากที่เรากดสร้างเลเยอร์ไปแล้วนะครับผมจะสังเกตว่ามันจะอยู่ภายใต้ Animation Folder นั่นเองซึ่งถ้าเรามาสังเกตดีๆแล้วเนี่ยเราจะวาดอะไรไม่ได้เลยในของ Layer 2นั่นเองแต่ว่า Layer 1สามารถวาดได้นั่นเองมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Animation Folder เนี่ยมันทำงานไม่เหมือน Layer ปกตินะครับถ้าเรามาสังเกตตรงไทม์ไลน์ด้านล่างนะครับมันมีแต่เลขหนึ่งตรงนี้จะสะท้อนให้เห็นว่าในไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยมีการแสดงผลเซลล์อะไรบ้างซึ่งในคลิป Studio Paint เนี่ยเขาจะเรียกเฟรมต่างๆเนี่ยว่าเซลล์นะครับผมหรือว่าเลเยอร์หรือว่าภาพหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมที่สามารถหมายถึงว่า1ภาพ1เลเยอร์จะเรียกว่า1เซลล์ส่วนเฟรมเนี่ยเขาจะเรียกตรงนี้เป็นหลักนะครับตรงไอ้1 2 3 4 5ตรงนี้นะครับผมคือตรงนี้คือจำนวนเฟรมนะครับส่วนเซลล์คือตัวนี้หรือที่หมายถึงเลเยอร์ตรงนี้นั่นเองสมมุติว่าผมเรียกว่าตรงนี้คือเซลล์1ไอเนี่ยคือเซลล์1นะครับแล้วต่อมานะครับไอ้นี่ก็คือเซลล์2นั่นเองนะครับโปรแกรมจะนับแบบนี้อ้าวแล้วทำไมเราไม่สามารถ edit เซลล์2ได้เลยเกิดจากอะไรคือเราต้องมากำหนดบอกโปรแกรมก่อนนะครับว่าเราต้องการใช้เซลล์2นะให้เราทำการชี้เมาส์มาที่ตรงนี้นะครับแล้วทำการกดคลิกขวานะครับมันจะเปิดหน้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมให้เราทำการเลือกเซลล์2จะสังเกตว่ามีเซลล์2ตรงนี้โผล่มาแล้วนะครับผมให้เรากดเลือกไปอันนี้คือเป็นการเพิ่มเฟรมแบบเมนวลนะครับหรือเพิ่มเซลล์แบบเมนวลนั่นเองก็คือเราสามารถวาดเฟรมต่อไปได้แล้วนะครับผมอะไรแบบนี้เป็นต้นเราลองเลื่อนสีแดงนี้ดูนะครับก็คือหัวเล่นนั่นเองทีนี้มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเวลาคนจะสร้างเฟรมใหม่นะครับผมให้เรามาดูในส่วนของไทม์ไลน์นะครับผมแล้วสังเกตตรงปุ่มที่2ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า new animation cell พอเรากดไปแล้วนะครับมันจะสร้างเซลล์ให้เราใหม่อีกอันนึงนะครับผมทีนี้เราก็วาดได้แล้วนะครับแบบนี้เป็นต้น
วิธีการย้ายเซลล์นะครับให้เราทำการกดเลือกเซลล์สักอันหนึ่งก่อนนะครับผมในคลิปสตูเนี่ยเขาจะไม่ไฮไลท์ไว้ให้เรานะครับมันจะเป็นแบบว่าเป็นชื่อเฉยอย่างนี้นะครับเราต้องทำการกดคลิกนะครับมันก็จะไฮไลท์สีแดงแบบนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถย้ายได้หมดเลยนะครับนี่ผมย้ายให้ดูเลยเราสามารถย้ายลำดับเฟรมได้ด้วยวิธีนี้เราจะทำการคลุมก็ได้เพื่อย้ายแบบรวดเร็วแบบหลายๆอันพร้อมกันหรือว่าถ้าใครเนี่ยจะสลับเฟรมหรืออะไรก็ตามแต่ก็ทำแบบเดิมนะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกเซลล์ที่ต้องการได้เลยหรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ assign cell to frame เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่เลเยอร์อะไรเข้าไปนะครับอย่างเช่นเลเยอร์5ผมก็กดโอเคมันก็จะสลับอันนี้เป็นเลเยอร์5นั่นเองหรือถ้าเกิดเราไม่อยากเอาแล้วจะคลิกขวาตรงนี้แล้ว delete ก็ได้หรือจะกดตรงนี้ที่เซลล์แล้วเราก็กด remove cell ตรงนี้ก็ได้เช่นกันหายเหมือนกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับผมเลขข้างบนเนี่ยคือเลขวินาทีนะครับว่า animation ตัวนี้เนี่ยมันใช้เวลากี่วินาทีในการเล่นจบนะครับผมอย่างตรงข้างบนเนี่ยมันใช้เวลา1วินาทีนะครับผมส่วนเลขด้านล่างนะครับที่มันเลขมันขึ้นทุกอันเลยเนี่ยอันนี้คือเฟรมนั่นเองนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด24เฟรมนั่นเองนะครับผมไอ้ส่วนตรงนี้ก็คือระยะเวลา payback time นั่นเองนะครับว่าเรามีเท่าไหร่นั่นเองสังเกตว่าไอ้ตัวหัวสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขยับได้นะครับก็คือเป็นการขยาย payback time นั่นเองว่าเราอยากได้ยาวแค่ไหนนั่นเองแต่ในกรณีที่คนใช้โปรเนี่ยมันจะขยายสูงสุดได้แค่24เท่านั้นนะผมจะพาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า track นะครับตรงของ animation folder เนี่ยก็นับว่าเป็น1 track เหมือนกันมันจะมีขีดข้างบนแบบนี้แบบข้างบนนี้นะครับแล้วก็ paper เนี่ยก็จะมีเหมือนกันก็คือมีขีดเหมือนกันแล้วด้านหน้าเนี่ยมันจะมีขีดเล็กๆนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะย่อขยายมันได้นะครับอันนี้คือการย่อขยาย track นั่นเองหรือ trim หรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่นะครับแบบนี้เป็นต้นก็คือจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่า track เนี้ยจะแสดงผลถึงกี่เฟรมแล้วจบที่เฟรมไหนนั่นเองประมาณนั้นครับผมในส่วนของ background เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็คือ paper นั่นเองทำได้หมดเลยนะแล้วถ้าอยากย้ายก็ลากนี้เอาได้เลยนะครับแต่ในที่นี้ผมจะเอาคืนแบบเดิมโอเคทีนี้ผมมีทริคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจะขยายไทม์ไลน์ออกไปนะครับจะลากไอ้ตัว payback time ออกไปอีกนะครับสัก50เฟรมเป็นต้นไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ไปด้วยให้เราเลือกไปที่ตรงเฟรม49แบบนี้เป็นต้นเฟรมที่เราอยากขยายออกไปนั่นแหละนะครับแทร็กที่เราต้องการเอาไปด้วยนะครับก็กดชิปคลิกนะครับแล้วก็เลือกเอาไปทั้งหมดครับในกรณีนี้ผมจะมีแค่ animation folder กับ paper ผมจะไปเลือกที่เมนูขีดตรงนี้นะครับ edit track แล้วก็ set as last display frame นะครับมันก็จะขยายให้เรานะครับแต่สังเกตว่ามันก็ไม่สุดเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้มากอีกก็ถอยไปอีกนะครับผมทีนี้ในกรณีที่ว่าถ้าสมมติว่าคุณสร้างเซลล์ขึ้นมาหลายอันเกินไปหรือว่าเลเยอร์มาหลายอันนะครับแล้วคุณจะลบออกสมมติว่าผมลบตั้งแต่3ถึง7นะครับผมลบออกไปบางทีพอผมลบออกไปแล้วใช่ไหมครับไอ้ตรงปุ่มเนี้ยมันกดไม่ได้นะครับในบางครั้งก็คือเป็นสีเทาไปเลยกดไม่ได้เลยวิธีการแก้นะครับก็ให้เราทำการเนี่ยลบเซลล์พวกนี้ออกไปก่อนนะครับก็คือเซลล์พวกนี้มันโดนแอสไซน์ทิ้งไว้นะครับแต่ว่าเราไม่มีเลเยอร์ให้ใช้งานนะครับให้เราทำการคลุมจะเป็นสีแดงแบบนี้คลิกขวาแล้วก็ delete นะครับมันก็จะหายไปนั่นเองทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างเซลล์อื่นๆได้แล้วนะครับต่อไปได้วิธีการเปิด Onion Skin นะครับหรือว่าการโชว์เฟรมข้างๆแบบจางๆนะครับวิธีการเลยก็คือให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ enable onion skin พอเราเลื่อนไปเซลล์อื่นๆนะครับมันก็จะแสดงผลให้เห็นว่าตอนนี้มันขึ้นเฟรมแบบจางๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะกระพริบเร็วมากๆเลยนะครับผมเพราะงั้นเราอาจจะปรับลดสปีดนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นถ้ายังเว้นเฟรมไม่ค่อยเป็นผมก็จะแนะนำให้ปรับเฟรมเรทก่อนนะครับวิธีการปรับเฟรมเรทนะครับให้ไปที่ animation timeline change frame rate นะครับทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับเราก็สามารถปรับได้อย่างเช่น8เป็นต้นแล้วถ้าเราอยากจะแยกเจ้าตัวคนเนี่ยออกมาจากการกระพริบตานะครับวิธีการตรงนี้นะครับผมก็จะทำการแบ่งเลเยอร์ตาออกมาก่อนนะครับและเราก็จะเอาเฟรมคนเนี่ยไว้คนละอันกันนะครับผมทีนี้มันจะมีวิธีการทำเนี่ยได้หลายแบบนะครับแต่ผมจะแนะนำว่าให้สร้าง animation folder ไว้แยกกันนะครับ1อันเอาไว้สำหรับใช้แสดงผลตัวคนอีก1อันเอาไว้ใช้แสดงผลตาเท่านั้นวิธีการสร้าง animation folder นะครับให้มากดตรงนี้มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า new animation folder นะครับกดไปได้เลย แล้วมันก็จะสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็นอันที่2อยู่ตรงนี้จากนั้นผมจะทำการลากเลเยอร์ตัวคนนะครับไปไว้ที่ animation folder อีกอันนึงนะครับก็คือตรงนี้พอเสร็จแล้วนะครับมันจะหายไปอย่าลืมนะครับว่าเราต้องเข้าไปกำหนดตัวเซลล์ก่อนนะครับว่าแสดงผลยังไงสังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่มีนะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็เลือกเลข1ตรงนี้มันก็จะแสดงผลเลเยอร์ที่เราเอาเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับทีนี้ลำดับมันยังแปลกอยู่เราก็ทำการย้ายนะครับอะไรประมาณนี้เราก็จะได้เลเยอร์ตาที่อยู่ด้านบนแล้วก็เลเยอร์ตัวคนไว้ที่ด้านล่างนะครับทีนี้ผมต้องทำการแก้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เลเยอร์ตามันยังซ้อนกันอยู่นะครับ
ผมมีทริปเล็กๆน้อยๆนะครับตอนที่เรามาดูในแอนิเมชันไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมีเลข1อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในเลเยอร์ของเราที่เราสร้างมาเนี่ยมันเป็นเลข4นะครับตรงนี้เลข1มันโดนจองไปแล้วเราสามารถแก้เลข4เนี่ยให้เป็นเลข1ได้เลยนะครับพอชื่อตรงกันปุ๊บเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้แทนจะสังเกตว่ามันไม่เป็นใสๆแล้วนะครับทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเห็นว่าเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะปกติแล้วนะครับเราสามารถแยกเลเยอร์คนกับตาไว้ได้แล้วนะครับประมาณนี้เป็นต้น ทีนี้ก็จะเจอปัญหาต่อมานะครับบางครั้งเนี่ยเราอยากจะสร้างเลเยอร์ไว้ใน1เซลล์ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ต้องทำยังไงโอเคผมมีวิธีการดังนี้อย่างเช่นตอนเนี้ยผมจะเอาคิ้วเนี่ย copy ออกมานะครับเอาไว้ใส่ใน2และ3ตรงนี้จะสังเกตว่ามันไม่มีคิ้วตอนนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็เราก็อาจจะเตรียมเลเยอร์ไว้ก่อนนะครับผมก็จะคุมเฉพาะคิ้วอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วผมก็ copy ไว้ Ctrl C นะครับจากนั้นเราไปที่เซลล์อื่นๆที่เราต้องการจะวางนะครับโอเคทีเนี้ยเราอย่าเพิ่งวางไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราวางไปเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นเซลล์ใหม่นะครับซึ่งเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นผมจะเอาทิ้งไปก่อนเนาะวิธีการง่ายๆนะครับให้เรากดเซลล์ตรงนั้นที่เราต้องการนะครับแล้วกด Ctrl G มันจะกลายเป็นโฟลเดอร์ทันทีหรือเราจะไปที่ Layer Create Folder Add Insert Layer นะครับกดตรงนี้ก็คือ Ctrl G นั่นแหละจากนั้นมาทำการเอาเลเยอร์ตัวเนี้ยกลายเป็นโฟลเดอร์นั่นเองซึ่ง Animation Folder เนี่ยจะนับอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ด้านนอกสุดนะครับจะกลายเป็น1เซลล์เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ข้างในเนี้ยเพิ่มเติมไปเท่าไหร่กี่อันมันก็จะไม่โดนนับแยกเป็นคนละเซลล์นั่นเองทีนี้เราก็สามารถจะสร้างเลเยอร์ได้สบายๆเลยครับในกรณีนี้ผมต้องการเอาคิวเข้าไปผมก็กด Ctrl V นะครับแต่ที่ผมก๊อปไว้จะสังเกตว่าไอ้ตัวคิวเนี่ยก็จะกลับมาแล้วทีนี้ผมทำแบบเดียวกันในของ3ไปด้วยนะครับผมก็กด Ctrl G จากนั้นผมทำการ Ctrl V เพื่อวางเลเยอร์คิวไว้ข้างในนี้นั่นเองทีนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์ของเซลล์เลเยอร์มาแล้วนะครับผมแบบนี้เป็นต้นเราสามารถเล่นได้ตามปกตินะครับถ้าเกิดเราดูโอเคทีนี้ผมทำกระพริบตาใช่ไหมผมต้องการที่จะให้มันแช่แล้วก็กระพริบตาแบบหลายๆรอบอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาใหม่โดยใช้เฟรมเดิมนะครับวิธีการนะครับผมก็จะขยาย playback ให้ตามที่ผมต้องการก่อนเนาะผมก็จะขยับมันออกไปสัก2วิเป็นต้นนะครับตรงนี้จากนั้นผมจะทำการแช่นะครับก็คือสมมุติว่าอันนี้ผมอยากให้ลืมตาค้างไว้สักพักหนึ่งผมก็จะทำการคลุม2และ3ออกมาแบบนี้จากนั้นผมจะคลิกลากแล้วก็ถอยออกไปอีกนะครับเพื่อให้แช่2กับ3ไว้ตรงนี้ให้1เนี่ยมันแช่ค้างไว้นะครับแบบนี้เป็นต้นทีนี้ต่อมาเนี่ยพื้นหลังมันหายไปด้วยนะครับอันนี้อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับตรงที่เป็นแทร็กเนี่ยเราสามารถยืดออกได้นะครับแล้วก็ยืดออกไปแบบนี้เป็นต้นเราก็จะได้กระพริบตาแล้วนะครับผมจะทำให้มันกระพริบตาหลายๆรอบใช่ไหมครับทีนี้ผมก็จะไปดูนะครับตรงนี้ผมมีหลับตาแล้วก็มีลืมตาครึ่งนึงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันขาดแบบลืมตาสุดนั่นเองสังเกตว่ามันจะค้างที่ลืมตาครึ่งนึงตลอดนะครับก็คือเลข3นั่นเองผมจะทำการคลิกขวาแล้วก็ใส่เลข1เข้าไปนะครับก็จะมีลืมตาสุดเข้ามาแล้วแบบนี้เป็นต้นผมสามารถกดเพลย์ได้เลยนะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนั่นเองทีนี้ถ้าอยากให้กระพริบตาหลายๆรอบใน1จังหวะทำยังไงอย่างเช่นแบบกระพริบตาปุ๊บ2รอบอะไรอย่างนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมจะคลิกขวาเอาเซลล์2เข้ามาเซลล์3แล้วก็เซลล์1ก็คือลูปอีกรอบนึงนั่นเองเนี่ยนะครับทำแบบนี้สัก2รอบไปนะครับเพื่อให้กระพริบตา2รอบติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเว้นอันนี้ไปยาวๆเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับผมย้ายสักนิดนึงนะผมไม่ค่อยชอบผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคเราลองเพลย์กันดีกว่านะครับโอเคเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้นะครับผมทีนี้บางคนอาจจะเจอปัญหาตรงที่ว่าแล้วเราจะใส่แบ็กกราวด์ยังไงนะครับคือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้สร้าง animation folder เพิ่มเติมนะครับบางคนแบบไปกดบวกเนี่ยอยากสร้างแบ็กกราวด์จังเลยแต่มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นเซลล์ใหม่ซึ่งผมไม่ต้องการแบบนั้นทีนี้เราก็จะให้กดตรงข้างนอกนะครับผมจะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะกดตรงที่กระดาษเปเปอร์นะครับเพื่อสร้างเลเยอร์ใหม่นั่นเองแบบนี้จะเห็นว่ามันไม่อยู่ข้างในนี้แล้วนะครับเรียบร้อยเลยเห็นไหมมันจะไม่เข้าไปข้างในแบบนี้อันนี้ไม่ถูกนะถ้าเกิดมันอยู่ข้างในนี้สังเกตลำดับดีๆนะครับว่าเลเยอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้ผมจะลากออกมานะผมไม่ได้เอาไว้ในนี้นะผมก็ลากมาสังเกตไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยมันจะเป็นสั้นยาวเห็นไหมอะไรอย่างงี้ซึ่งถ้าเป็นสั้นๆเนี่ยแปลว่ามันจะอยู่ภายใต้โฟลเดอร์นี้แต่ถ้ามันเป็นยาวๆแปลว่ามันอยู่ข้างนอกนะครับโอเคแบบนี้ปล่อยออกมามันจะอยู่ข้างนอกแบบนี้ทีนี้ผมก็เรียกว่าไอ้นี่คือ BG ได้แล้วนะครับก็คือแบ็กกราวด์นั่นเองผมก็จะวาดแบบอะไรลงไปได้เลยทุกอย่างนะครับมันก็จะอยู่ตลอดการแบบนี้เป็นต้นก่อนที่เราจะ Export ออกไปนะครับผมเราสามารถที่จะมาตั้งว่าเราอยากจะเรนเดอร์ออกไปมากแค่ไหนนะครับสมมุติว่าผมจะเอาแค่นี้นะครับผมก็จะลากไอ้ตัว payback time เนี่ยมาหดลงมาเหลือแค่นี้นะครับมันก็จะ Export ออกไปแค่นี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถ Export ไปได้โอเคทีนี้เรามาสอนวิธีการ Export ไปใช้งานข้างนอกกันดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้จะเป็นการ Export แบบ Movie ธรรมดานะผมจะไม่ได้สอนแบบ Export เพื่อเอาไปใช้งานในโปรแกรม Composite อะไรต่างๆนะครับโอเคเราไปที่ไฟล์ Export Animation แล้วคุณจะมีออปชันว่า Movie อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นการ Export ให้กลายเป็นวิดีโอนั่นเองเราเข้ามาปุ๊บเราก็ตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็ตั้งชื่อว่า Test กดเซฟทีนี้มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งเซตติ้งที่เราอยากได้ลงไปนะครับในกรณีนี้เฟรมเรทเมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่8ใช่ไหมครับผมก็แนะนำว่าให้ตั้งเฟรมเรทตรงนี้ไว้ที่8นะครับ
เพื่อให้เท่ากับงานที่เราทำไม่งั้นมันจะเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปกว่างานที่เราทำนั่นเองทีนี้ผมพอใจแล้วผมก็กดโอเคไปคุณก็จะได้วิดีโอแบบนี้ออกมานะครับคุณก็สามารถที่จะ export ไปใช้งานในที่อื่นๆได้เลยนะครับผมทีนี้ต่อมามันก็จะมีอีกออปชันนะครับก็คือไปที่ export animation แล้วก็ animated gif นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวแบบ gif นั่นเองก็ตรงชื่อเลยนะครับตรงตัวเลยก็คือ export มาเป็นไฟล์ gif นั่นเองผมก็กดเซฟไปทีนี้ไฟล์ gif เนี่ยมันจะลด resolution ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟล์ gif เนี่ยมันจะมีความหนักอยู่นะครับผมเพราะงั้นแบบก็ตั้งเซตติ้งอะไรให้พอดีพอเหมาะนะครับผมมันจะไม่เหมือนวิดีโอนะอะไรแบบนี้เป็นต้นอันนี้ผมก็จะบอกว่าอันนี้ก็กว้างคูณยาวนะครับอยากได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชัดๆก็ตั้งตามโปรแกรมเราไปเลยก็ได้นะครับก็คือ1920คูณ1080เป็นนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เฟรมเรทนะครับก็ตั้งไว้ที่8นะครับอันนี้ตรงกับงานของเรานั่นเองนะครับลูปเขาก็คือแบบว่าอยากให้ลูปกี่ครั้งหรือว่าอันลิมิตอะไรอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นอันลิมิตไปเนาะเสร็จแล้วผมก็จะกดโอเคไปทีนี้เราก็จะได้ไฟล์กิฟต์ออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมคุณสามารถเอาไปใส่เว็บไซต์หรืออะไรต่างๆได้เลยนะครับแบบนี้ในส่วนกรณีที่คุณเผลอสร้างแบบ illustration ไปนะครับผมก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเราสามารถสร้าง animation ได้อยู่ดีนะครับสังเกตว่าตรง timeline เนี่ยมันจะเป็นโล้นๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่เหมือนตอนที่เราสร้างในหมวดของ animation นั่นเองให้เรามากดตรงที่ new timeline ตรงนี้นะครับผมก็คือต้องสร้าง timeline ขึ้นมาก่อนนะครับไม่งั้นเราจะสร้าง animation ไม่ได้นะครับก็กดไป1ครั้งจากนั้นมันจะถามว่าให้เราตั้งชื่อ timeline อะไรแบบนี้เป็นต้นครับจะสังเกตว่า setting เนี่ยมันคล้ายๆตอนที่เราสร้าง animation เลยนะครับผมในที่นี้ผมจะปล่อยแบบนี้ไปเลยนะครับก็กดโอเคไปทีนี้ก็สามารถสร้าง animation ได้ตามปกติแล้วนะครับผมเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะอธิบายอะไรเกือบหลายๆอย่างเกือบทุกอย่างหมดแล้วนะครับผมก็มันจะเป็นเพียงแค่พื้นฐานในคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องการแบบปูพื้นฐานอย่างเดียวว่าแบบถ้าอยากทำแอนิเมชันแบบไวๆในคลิป Studio Paint เนี่ยทำยังไงได้บ้างถ้าหากว่ามีคำถามตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมก็จะพยายามตอบให้นะครับหรือว่าถ้าเกิดอะไรมันลึกไปกว่านั้นนะครับสามารถทักมาที่แฟนเพจผมได้เลยนะครับผมและท้ายที่สุดนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเอาล่ะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไปเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม